จุดที่อยากให้ปรับปรุงขอใช้คำนี้มันเร็วไปไหมคะที่จะข้ามมาแต่งประโยคเร็วไปไหมเรายังไม่พูดถึงตรงนั้นก็ได้บุคลิกของความเป็นครูบุคลิกของความเป็นครูคุณครูเห็นอะไรตัวเองในคลิปไหมคะบุคลิกของความเป็นครูข้างหน้าห้องอะค่ะใช้เขียนไปด้วยพูดไปด้วยค่ะอันนั้นน่าเป็นสิ่งดีนะเขียนไปด้วยพูดไปด้วยน่าเป็นสิ่งดีนะน่าเป็นสิ่งที่จะต้องปรับปรุงดูหนังสือเหรอคะดูหนังสือเหรอคะด้วยท่านที่ไหนคะมันทำให้เห็นภาพว่าตัวครูกำลังขาดความมั่นใจคุณครูเขียนประโยคตัวเองเขียนไปแล้ว1ประโยคใช่ไหมคะแต่คุณครูขาดความมั่นใจก็เลยไปหยิบหนังสือมาแล้วมองแล้วเขียนอันนั้นเป็นภาพที่ไม่ควรให้เด็กได้เห็นแล้วภาพในขณะที่ถือหนังสือแล้วเขียนกระดาษเป็นภาพที่ไม่สวยเลยนะคะภาพนี้อยากจะให้ฝึกไม่อยากให้เกิดภาพนี้อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากพอพูดถึงบุคลิกนะคะอยากฝากว่าตัวไมโครโฟนใช้แบบตัวคาดเอวได้ไหมใช้ตัวคาดเอวได้ไหมใช้ตัวสะพายเนี่ยมันมีความสุขมันไม่พร้อมที่จะสอนใช้ตัวสะพายค่ะมันไม่พร้อมที่จะสอนใช้ตัวที่มันเป็นสายผ้าตัวไมโครโฟนตัวเดิมนี่แหละแต่หาประเภทที่มันเป็นตัวคาดเอวแทนมันจะทำให้เรามือเราไม่ต้องกระตุ้นก็ไหลจะหลุดออกจากไหล่ไมโครโฟนมีขายเยอะเนาะที่นี่ไม่ทราบนะว่าเขาซื้อให้เราไหมเนาะแต่สมัยตัวเองเป็นครูน่าซื้อเองหมดค่ะเก็บ100,000 4,000 2,000จ่ายเองหมดเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะคะอย่าให้มันเสียบุคลิกตรงจุดนี้นะคะทีนี้ในส่วนอื่นเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นส่วนที่คุณครูนำเป็นส่วนที่คุณครูให้เด็กได้ฝึกวิธีการดีนะคะแต่ในส่วนของตรงนี้ค่ะเป็นไปได้ไหมที่ครูจะเปลี่ยนกิจกรรมเมื่อเช้าที่เราคุยไปแล้วว่าเปลี่ยนกิจกรรมจับคู่เลยจับคู่ซักถามจับคู่สนทนาคุณจะไปช้อปปิ้งคุณจะไปซื้ออะไรผัดกันถามผัดกันตอบผัดกันถามผัดกันตอบถ้าผัดกันถามผัดกันตอบเด็กเขาจะได้ทักษะนะคะคุณครูมองว่าอาจจะยังไม่ได้มุ่งไปที่เขียนได้คุณครูมุ่งแค่ว่าให้เขาจำคำศัพท์ได้นะคะคุณครูต้องการให้แค่ว่ามุ่งแค่ว่าให้เขาจำคำศัพท์แต่ครูบอกว่าคุณครูยังไม่ได้ดูว่าเขาเขียนคำศัพท์ได้หรือไม่คุณครูยังไม่ได้มุ่งตรงนั้นนะคะโอเคไม่พูดตรงนั้นก็ไม่ว่าแต่ความจริงแล้วเราไปพร้อมกันได้ทุกครั้งที่เขาเขียนที่เขาพูดคุณครูสามารถที่จะเขียนบนกระดานคำศัพท์ที่เขาพูดเขียนบนกระดานได้หรือไม่อาจจะให้เด็กเจ้าของกลุ่มนั่นแหละค่ะเราให้กลุ่มไหนตอบให้กลุ่มนั้นแหละค่ะส่งตัวแทนออกมาเขียนคำศัพท์คำนั้นเหมือนในช่วงที่เล่นเกมก็เช่นกันเล่นเกมตัวแข่งเพราะช่วงเกมนั้นแต่ละเกมใช้เวลาแต่ละชุดแต่ละโต๊ะนานตรงนั้นออกไปเขียนคำศัพท์ให้เขาออกไปเขียนเพราะเด็กของครูเปิดมือถือทุกคนอยู่แล้วเพราะภาพที่เห็นก็คือภาพที่เขาใช้มือถือในการค้นคว้าหาคำศัพท์นะคะแล้วก็บางคนเขาก็ใช้หาคำศัพท์เขาหาคำศัพท์เพื่อตัวเขาจะไปซื้ออะไรดีเขาก็เลยต้องเปิดหาคำศัพท์แต่ถ้าแผนภาพที่อยู่ในจอมันเป็นภาพเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในหนังสือซึ่งเขาสามารถที่จะไปเขียนได้นะคะสามารถที่จะให้แต่ละกลุ่มที่ตอบออกเป็นคนตอบเขียนนะคะอันนี้ครูจะได้ตัวสะกดด้วยนะคะถึงแม้ครูจะบอกว่าครูไม่ได้หวังก็ตามแต่ความจริงแล้วการเรียนมันไม่ควรที่ต้องแยกส่วนหรอกเพราะเวลาอ่านก็คืออ่านจากตัวอักษรอยู่แล้วอ่านตัวสะกดตัวภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้อยากจะให้ปรับเปลี่ยนสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเด็กของครูจะนั่งอยู่กับโต๊ะมากกว่าไม่ได้ขยับไปไหนเพียงแต่ว่าขยับมือขยับแขนนะคะในส่วนถัดไปที่อันนี้เป็นการแต่งประโยคนะคะที่ว่าถัดจากการสอนที่ว่าให้ดูเรื่องของการทบทวนเสร็จเรียบร้อยแล้วมาแต่งประโยคไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคือตัวอย่างเป็นกระดานนะคะตัวนี้เมื่อกี้ก็แนะนำไปแล้วว่ามันจะเกิดความมั่นใจในการเรียนรู้มากกว่านะคะแล้วก็หลังจากนั้นมาครูก็จะให้เด็กเนี่ยแต่งประโยคกลุ่มละ3ประโยคลงในสมุดอันนี้แหละครูจะให้ความเป็นการกลุ่มและเป็นงานกลุ่มที่ชัดเจนถ้าคุณครูเดินดูของแต่ละกลุ่มอย่างทั่วถึงนะคะ
นะคะถ้าครูเดินดูอย่างแต่ละกลุ่มอย่างพูดถึงว่าเขาสามารถทำงานกลุ่มได้เป็นอย่างดีเขาด้วยความที่ครูสั่งโจทย์ครูบอกว่าให้ทุกกลุ่มแต่งประโยคลงไปในสมุดนะกลุ่มละ3 ประโยคครูสั่งอย่างนี้แต่งลงไปในสมุดแล้วเราก็เดินดูว่าเด็กเขาจะแต่งกันยังไงเขาจะคุยกันอย่างไรเพราะมันไม่มีสมุดกลางมีแต่ของคนแต่ละคนแต่ครูก็คาดหวังว่าเขาจะได้ชั่วโมงดูกันเนาะซึ่งก็เป็นจริงตามนั้นนะคะก็เป็นจริงตามนั้นคือเด็กเขาก็ชั่วโมงมองกันสุดท้ายคุณครูก็ทบทวนให้เขาอ่านแต่ในการอ่านประโยคของนักเรียนเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยมันได้แค่เป็นเสียงผ่านหูไม่ได้รู้เลยว่าใช่หรือไม่ใช่เด็กแต่ละกลุ่มไม่ได้เกิดการเรียนรู้จากกลุ่มเพื่อนข้างเคียงเลย3 ประโยคมีตั้ง5-6 กลุ่มไม่ใช่5-6 กลุ่มไม่ใช่ประมาณ6-7 กลุ่มนะคะเขาควรจะได้เรียนรู้ในประโยคต่างๆสมมติเรา5 กลุ่มก็ได้15 ประโยค15 คำศัพท์ที่เขาควรจะได้เรียนรู้แต่เขาไม่ได้เลยเพราะว่าเขาได้แค่อ่านพร้อมกันอ่านทุกคนอ่านตรงนี้มันจะเป็นที่ 0.5แต่ละกลุ่มอ่านนะคะของที่สุดท้ายเลยค่ะอันนี้เป็นช่วงที่ครูฝังใจในประโยคนี้ได้เพื่ออะไรเกี่ยวกับอะไรมากที่สุดแล้วครูก็ไปยืนยันเขาว่าเขาก็ยังไม่ตอบแล้วว่าอะไรแล้วครูก็ยืนยันเขาว่าเกมอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเขามุ่งแต่สนใจแต่เกมอะไรอย่างนั้นนะก็เลยไม่เราเป็นชี้เป้าหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะเลยมองว่าถ้าเป็นการชี้เป้าอย่าทำ
นั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายในคลิปนี้คุณครูจะให้นักเรียนเหมือนกับประเมินผลลัพธ์ต้องการที่จะประเมินผลว่าเป็นอย่างไรโดยการที่ครูให้เด็กนั้นอ่านพร้อมกันโดยการแถวหน้าอ่านไปพร้อมกันแถวหลังอ่านไปพร้อมกันแล้วคือสลับกันอ่านเอาไว้ง่ายสลับกันอ่านโดยที่คุณครูหันหลังให้อยู่ตลอดคุณครูไม่ได้สนใจที่จะฟังหรือที่จะดูเขาเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดบอดนะคะถึงได้บอกว่าในภาพกิจกรรมส่วนใหญ่ของคุณครูถ้าเราเอามาปรับเอามาดูดีๆกิจกรรมของครูโอเคอยู่นะแต่ถ้าจะใช้สัก2 ชั่วโมงมันชั่วโมงเดียวมันมากไปนิดนึงนะกิจกรรมมันมากไปมันน่าจะสัก2 ชั่วโมงนะคะน่าจะกำลังสวยสัก2 ชั่วโมงแล้วก็คุณครูก็ปรับตัวเองนิดนึงคือเข้าไปถึงตัวเด็กหน่อยเราจะได้รู้ว่าเขาอ่านได้จริงหรือไม่เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นภาษาไทยที่ถามว่ารู้เองบางคนก็ขมุกขมิบโดยที่อ่านก็ไม่ได้อะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นบางทีคำว่าการอ่านได้แสดงว่าเขาก็จะจำคำศัพท์คำนั้นได้ถึงแม้จะสะกดยังได้ไม่ได้ตามที่คุณครูคาดหวังนะคะคุณครูคาดหวังว่าถ้าเขารู้ว่าอันนี้มันคืออะไรถ้าคุณครูคาดหวังเพียงแค่นั้นเราก็ไม่ว่ากันละแต่มันน่าจะมีเทคนิคมีกิจกรรมที่ดีกว่านี้มันไม่น่าที่จะอยู่เพียงเท่านี้นะคะเพราะดูแล้วทั้งหมดเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่ามันไม่ใช่นะคะในภาพรวมมันกลายเป็นว่าเด็กเขาก็นั่งอยู่เฉยๆเด็กแทบจะโอกาสที่จะคิดสร้างการเรียนรู้ด้วยตนเองน้อยมากนะคะมันกลายเป็นว่าการสร้างการเรียนรู้ด้วยตนเองมีอยู่สองขั้นที่1คือครูถามรายบุคคลนั่นอันนั้นเด็กสร้างการเรียนรู้ตัวเองแน่ๆเลยนะคะอันนั้นมันก็ทำเองอีกขั้นหนึ่งที่คุณครูพยายามให้เขาคิดเป็นกลุ่มทั้งที่มันจะกระท่อนกระแท่นไปบ้างแต่ก็อย่างน้อยที่สุดเขาได้ร่วมกันคิดตรงนั้นจนถึงขั้นที่ครูได้ที่บอกว่าเป็นแอคทีฟนะคะนอกนั้นจะมีแค่สิ่งจบเลยเพราะว่ามันเป็นการอ่านตัวตามตัวอักษรในหนังสือเป็นการอ่านทำตามคำสั่งของคุณครูนะคะแม้แต่การเล่นเกมถ้ามันไม่ใช่ภาพซ้ำสุดยอดนะคะถ้าไม่ใช่ภาพซ้ำแต่มันเป็นภาพซ้ำกับในหนังสือมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เพราะเขาเห็นอยู่แล้วแค่เข็มขัดแค่เส้นหัวเข็มขัดเขายังตอบได้ว่ามีอะไรเราตอนเห็นครั้งแรกเก่งจังเลยนี่นะเก่งจังเลยไปชะโงกดูในหนังสือเขาพอมันหัวเข็มขัดภาพนี้เองเห็นแค่นิดเดียวเขาก็เลยรู้ได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าในส่วนของการสอนภาษาอังกฤษของคุณครูนะคะก็อย่างที่บอกเนื้อหาของครูแน่นเกินไปนะคะกับจำนวน1 คาบนะคะแผนการสอนของคุณครูถ้าเป็นไปได้อยากให้เติมรายละเอียดให้มากกว่านี้เพราะแผนการสอนดูไม่ออกมันเป็นคำใหญ่ดูไม่ออกนะคะว่ามันจะเป็นแอคทีฟมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะเรื่องของเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณค่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรู้นะคะซึ่งมันเป็นคำใหญ่หมดเลยคำแรกคุณครูต้องการให้เด็กรู้จักเรื่องของความรับผิดชอบในการทำงานรับผิดชอบต่อหน้าที่ในการทำงานซึ่งมันก็แทบจะมองไม่เห็นเลยในกิจกรรมใน1 คาบในวันนี้มองแทบไม่เห็นเลยนะคะในเรื่องของทักษะก็เช่นเดียวกันเพราะคุณครูมุ่งเป้าแต่ว่าเขาต้องได้แต่ครูรู้แล้วว่าไม่น่าจะได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้น80ที่คุณครูประเมินว่าเขาได้ครูมองว่าไม่น่าถึงนะคะมันคือความจำมันเป็นความจำซะมากกว่าเพราะฉะนั้นว่าไม่น่าจะถึง80นะครูมองว่าอย่างนั้นนะเพราะเป็นกำลังใจให้นะคะในการที่เอาอันเดิมนี่แหละเป็นกิจกรรมใหม่เอากิจกรรมเดิมเป็นตัวตั้งเปลี่ยนแผนภาพนะคะเปลี่ยนวิธีการถ้าไม่เปลี่ยนแผนภาพเพราะแผนภาพจะต้องมีมาให้เราแล้วเราเก็บไปทำใหม่เนาะก็เปลี่ยนวิธีการนะคะเปลี่ยนวิธีการต่อให้เขียนด้วยใช้กระดาษให้เป็นประโยชน์ถ้าคุณครูใช้กระดาษ 100% คุณครูใช้กระดาษ 5% ถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ5% ที่ถึงหรือเปล่าเรารู้จาก 100% ใน1 คาบนะคะการใช้กระดาษคุณครูไม่ใช้กระดาษนะคะที่คุณครูต้องการให้เด็กได้คำสั่งนะคะใช้กระดาษให้เป็นประโยชน์กับการเขียนคำสั่งภาพเดิมก็ไม่แปลกแต่ขอให้ออกไปเขียนคำสั่งนะคะขอ
กลุ่มที่รู้จักเรื่องที่ว่าค่อยดีค่อยอาศัยเชียร์กระตุ้นให้ออกไปเป็นคนๆเพราะจากการสังเกตคุณครูเรียกชื่อซ้ำหลายคนเรียกชื่อซ้ำไม่ได้หลายคนผู้หญิงเรียกชื่อซ้ำหลายครั้งจนกระทั่งช่องนี้มีชื่อนี้หลายคนจังอะไรอย่างนั้นอ่ะลูกครูจะเรียกซ้ำชื่อซ้ำอย่างเงี้ยถ้าได้พยายามเป็นกลุ่มพยายามกระจายเรียกคนถ้าก็อย่างกลุ่มท้ายสุดด้านซ้ายมือที่ครูตัวที่คนที่นั่งอยู่ตรงกลางตัวใหญ่จะโดนเรียกบ่อยนั้นกับโต๊ะที่สองตรงกลางชื่ออะไรราเมศหรืออะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็จะโดนเรียกหลายครั้งอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากให้พยายามกระจายคนนิดนึงนะคะถ้าอยากจะเรียกชื่อนักศึกษานักเรียนดีนะคะอย่าเรียกซ้ำนะคะในส่วนของการวัดและประเมินผลนะคะภาษาไทยชัดมากเลยตัวอย่างแผนของประถมเมื่อกี้นะคะการวัดและประเมินผลภาษาไทยก็ชัดมีวิธีการสังเกตนี่แต่ของคุณครูจะไม่ชัดในส่วนการวัดและประเมินผลมันเลยทำให้ไม่รู้ว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้นั้นใช่หรือไม่กับสิ่งที่เราต้องการจะวัดนะคะก็อยากจะฝากไว้แค่ตรงนี้เลยค่ะในส่วนของม.1 วิทยาศาสตร์นะคะม.1 วิทยาศาสตร์ของคุณครูไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูการสอนนะคะเพราะว่าเวลามันตรงกันเข้าไปแค่ช่วงหลังที่ได้เห็นกระบวนการปรุงให้ทำงานเป็นปรุงก็ฝากคุณครูไว้นิดหนึ่งก็คือเรื่องของแผนเช่นเดียวกันกับเรื่องของนี่จะเป็นมัธยมก็รู้นะสไตล์การเขียนเหมือนกันเป๊ะเลยสไตล์การเขียนแผนของม.1 กับม.3สไตล์การเขียนจะเหมือนกันจะใกล้เคียงกันอยากจะฝากเรื่องเป้าหมายของการทำผลงานมุ่งเป้าไปที่วิชาศิลปะหรือมุ่งเป้าไปที่วิชาวิทยาศาสตร์ของตัวเองนะคะเพราะว่าถ้ามุ่งเป้าไปที่ศิลปะโอ้โหเด็กนั่งเขียนนั่งข้อความคือเด็กเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กตกแต่งด้วยสีเทียนสีไม้อย่างเงี้ยจะเดี๋ยวได้เป็นสีไม้เนาะตกแต่งกรอบนี้ไอ้คนหนึ่งเขียนคนก็เอาสีไปเขียนตามเขียนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วประกาศเขียนแล้วอีกคนก็เอาสีไม้ไปขีดตามก็เลยสงสัยว่าเป้าหมายของการทำชิ้นงานงานกลุ่มของเด็กมันคืออะไรกันแน่อันนี้ค่ะที่มักจะผิดเป้าหมายไปก็อยากจะฝากในเรื่องของการส่งทำชิ้นงานทำผลงานของเด็กที่เป็นงานกลุ่มขอให้นึกถึงสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราต้องการให้มากกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราเห็นว่ามันสวยๆงามๆนะคะแล้วก็ให้ใช้ประโยชน์กับสิ่งนั้นให้มากที่สุดนะคะก็แนะนำน้องวิทยาศาสตร์ไปว่าถ้าทำออกมาเป็นชิ้นเล็กๆควรต้องเก็บผลงานโชว์ไว้ก่อนเพื่อให้เกิดมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยมีการกำหนดไว้เลยว่ากลุ่ม1 2 3 4 5ทำเสร็จติดไว้เรียบร้อยแล้วให้กลุ่ม1 2 3 4 5ไปดูซิว่าเขาแตกต่างจากเรามากน้อยแค่ไหนเขาทำงานอะไรที่เขียนออกมาแล้วมันไม่เหมือนกับเราถ้าเป็นการที่เด็กแสดงความคิดเห็นนะคะก็ไปดูมากลุ่มละ3ข้อ3ประเด็นก็ยังดีประเด็นที่แตกต่างสัก3ประเด็นก็ยังดีมันก็จะทำให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ในเรื่องของการทำชิ้นงานนะคะแทนที่จะได้เสียทั้งเวลาเสียทั้งดินสอสีไม้นะคะแทนที่จะเสียทั้งกระดาษมันจะได้อะไรที่มากกว่านั้นนะคะก็ฝากเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วก็ไม่มีโอกาสไปดูตอนสอนก็เลยคุยกันเรื่องแผนแล้วก็ดูชิ้นงานที่สุดท้ายกันนะคะในส่วนของมัธยมเสียดายไม่ได้ดูม.2นะคะก็เลยไม่เห็นว่าเป็นยังไงบ้างนะคะส่วนของการ learning space คือว่าเข้าไปภาพที่ขึ้นวิดีโอทั้งหมดชอบ learning space ของป .1 ของภาษาไทยป .1 ชอบมากเลยการที่นั่งแถวนี้เรื่องขวางคือมีความรู้สึกว่าครูมองเห็นเด็กไม่ทั่วถึงนะคะน้องถามแล้วจัดยังไงโต๊ะเรียนเวลาเราจัดเมื่อเราพูดถึง learning space ด้วยใช่ไหมคะน้องก็ถามว่าจัดยังไงโต๊ะเรียนเลยบอกขึ้นอยู่กับกิจกรรมในวันนั้นนะคะขึ้นอยู่กับกิจกรรมในวันนั้นว่าเราจะใช้กิจกรรมอะไรและเราจะนั่งให้เขาเป็นกลุ่มแบบไหนนะคะจะนั่งในลักษณะไหนจะจัดเป็นตัว U จะจัดเป็นวงกลมจะจัดเป็นโต๊ะจัดเป็นตัว V จะจัดในรูปแบบไหนก็ตามให้ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เราทำในวันนั้นแต่จำไว้ที่หนึ่งว่าต้องบอก
ว่าฝากไว้นิดหนึ่งว่าเมื่อเสร็จแล้วให้เวลาไว้สัก5 นาทีก่อนปล่อยเก็บกลับเข้าที่ก่อนที่อาจารย์ชั้นคนถัดไปก็จะมาเล่นงานเรานะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้เก็บให้เข้าที่แล้วก็ได้ยินจริงๆได้ยินน้องวิ่งถามเมื่อกี้เราเข้ามาห้องเป็นยังไงนะจัดให้เข้าที่สิแต่ว่าเราได้ยินอยู่นะคืออันนั้นนะคะคือสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นคำว่านั่งเป็นกลุ่มมันก็อาจจะไม่ได้หมายถึงเอาโต๊ะมานั่งชมกันก็ได้นะเป็นกลุ่มไว้ที่นี้เป็นวงเป็นกลุ่มเป็นวงนั่งเป็นวงนั่งกับพื้นนะหรือจะยังไงนะคะก็แล้วแต่นะคะฝากไว้เรื่องหนึ่งก่อนจบหนังสือเล่มนี้นะคะจะช่วยคุณครูได้เยอะถ้าคุณครูเป็นหาซื้อมาอ่านนะคะเพราะจากการสกูลศิษย์มา3-4 โรงเรียน 3-4 โรงเรียนการใช้กระบวนการตรงการวัดและประเมินผลเป็นรายบุคคลของแต่คุณครูแต่ละท่านยังทำไม่ค่อยได้ยังเป็นภาพรวมที่เราประเมินไม่ค่อยได้อยากให้ไปหาซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะคะของอาจารย์หมอวิจารณ์เล่มละ200 บาทก่อนหน้านี้มัน250รู้สึกปัจจุบันจะเหลือเล่มละ200แล้วจำไม่ผิดอ่านทำความเข้าใจอาจารย์จะเขียนในลักษณะอย่างนี้นะคะจะเป็นการเกริ่นมาก่อนเป็นการเกริ่นก่อนว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรแล้วพอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้เสร็จอาจารย์จะให้ตัวอย่างว่าลองถามซิเราเคยทำแบบนี้ไหมจะยกตัวอย่างว่าเราถามตัวเองว่าเราเคยทำวิธีการนี้หรือเปล่าถ้าเคยลองใหม่ดูสิอาจารย์จะบอกใช้วิธีคิดแบบนี้นะคะให้เราอ่านพอเราอ่านแล้วก็ใช่หรอเราเคยใช้แบบนี้นะลองมาดูซิลองมาใช้แบบที่อาจารย์แนะนำดูซิอ่านไม่ยากนะคะหนังสือเล่มนี้อ่านง่ายแต่ขอนิดเดียวให้ทำตามทุกสเต็ปให้ลองทดลองทำตามทุกสเต็ปอย่าข้ามขั้นเพราะถ้าข้ามขั้นบางทีจะไม่ไปไม่ถึงที่หมายเหมือนเดิมนะคะตัว formative การประเมินเพื่อมอบอำนาจการเรียนรู้ของอาจารย์หมอวิจารณ์อันนี้นะคะฝากเรื่องนี้ไว้นะคะเพราะว่าเรื่องนี้อ่านง่ายนะคะลองไปหาดูนะคะลองไปหาดูว่าจะมีไม่แน่ใจนะ41ยังมีอยู่หรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะเนื้อหาได้นะอาจารย์ตัวเนื้อหาได้เอาค่ะก็ตอนนี้ก็เวลาเกือบ5 โมงจะถามว่าใครจะถามอะไรก่อนไหมมีคลิปของอาจารย์ตุ๊กเมื่อสักครู่นะครับที่ผมเปิดวนไว้คลิปนี้เป็นคลิปที่คุณครูให้เด็กอ่านในห้องเนาะใช่ไหมครับอ่านในกลุ่มเนาะอ่านกันในระหว่างที่เด็กอ่านเนี่ยคุณครูทำอะไรอยู่เนาะฟังเฉยๆเนาะคุณครูสังเกตอะไรกับเด็กบ้างไหมครับเราก็ไปสังเกตกับเด็กไหมในการหยุดเนี้ยรอบที่เราให้เขาอ่านแต่คุณครูอาจจะมองนะแต่ไม่ได้เข้าไปสังเกตใกล้ชิดดังนั้นเราถามว่าเราจะประเมินได้ไหมครับว่าเด็กในกลุ่มนี้มีสักกี่คนที่อ่านได้อ่านคล่องอ่านได้คล่องเพราะว่าการประเมินในยุคใหม่เนี่ยเราไม่ได้เป็นเรื่องของการประเมินแบบสถิติแล้วถ้าเราบอกว่าเราจัดการเรื่องของการดูในการจัดการเรียนรู้แบบที่เกิดขึ้นทุกขั้นตอนในเวลาที่เราอยู่ในห้องเราสามารถประเมินในคนได้เป็นรายบุคคลเลยเรารู้ใช่ไหมครับว่าเด็กคนนี้อาจจะไม่เก่งนะเรารู้ใช่ไหมครับว่าเด็กคนนี้อาจจะอ่อนด้อยในบางเรื่องเราประเมินได้ว่าเด็กคนนี้อาจจะเป็นโรคบางโรคที่ทำให้การเรียนรู้ของเขาช้ากว่าเพื่อนถ้าเราใช้ไม้บรรทัดอันเดียวกันมาวัดเด็กเหล่านี้ก็จะตกหายไปแล้วเราก็อาจจะ
ไม่ได้สนใจเขามากมายนะเราจะมัวแต่ไปสนใจกับเด็กที่ตั้งใจเรียนแล้วไปคะแนนเขาเก่งขึ้นเก่งขึ้นแต่ถ้าคุณครูมีสายตาที่มองเห็นเด็กทุกคนในห้องเรียนทุกช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเราจะเรียนรู้กับเขาได้ว่าเด็กแต่ละคนนั้นในแต่ละชั่วโมงเขามีพัฒนาการของเขามากขึ้นไปอย่างไรอันนี้นะครับที่เราเรียกว่า formative assessment หรือการประเมินรายบุคคลการประเมินในทุกขณะจิตการประเมินในทุกนาทีที่คุณครูสามารถปลูกเขาได้อย่างหนังสืออยากจะชวนคุณครูลองมองภาพนี้วิดีโอเนี้ยมันบอกอะไรเราได้บ้างในระหว่างที่เด็กบางคนกำลังนั่งอ่านเด็กบางคนมีกลุ่มหนึ่งเขาก็อาจจะสนใจในบางเรื่องไม่ได้สนใจในข้อสิ่งที่เรียนรู้ตรงนั้นเด็กบางคนก็จะไปนั่งเอาวิดีโอเอาโทรศัพท์ขึ้นมานั่งเล่นแล้วก็ไปรู้สิ่งที่เขาเล่นตรงนั้นคืออะไรนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ถึงแม้เด็กกลุ่มนี้กำลังอ่านแต่เด็กกลุ่มอื่นเนี่ยเขาก็น่าจะจดจ่อกับเรื่องนั้นอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับอยู่ในบทเรียนนั้นเช่นกันแต่การที่เด็กเอาบางคนเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเขาอาจจะเซิร์ชตรงเรื่องนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าคุณครูเห็นเขากำลังเซิร์ชเรื่องนั้นคุณครูช้อนทันทีนะครับช้อนประเด็นพิเศษคนนั้นจะทำอยู่ออกมาดูว่าเขาเจออะไรหรือเขามีข้อค้นอะไรที่เกิดขึ้นจากการเซิร์ชครั้งนั้นแล้วมันเชื่อมโยงกับการเรียนรู้อย่างไรบ้างมันอาจจะเป็นบอกการทำให้ดีมันยากเนาะมันดูทำให้ต้องเป็นหูตาสับปะรดเลยเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกว่ามันอยู่ในดวงวิญญาณของครูทุกคนอยู่แล้วครับมองกว่าทีเดียวทุกคนรู้แล้วล่ะว่าเด็กเขาทำผิดแต่เราดูไม่เฉยๆครับดูแล้วเราคิดว่าไม่ได้เขาสักนิดวันแรกทั้งหมดที่เราพูดกันมาเนี่ยเราจับประเด็นอะไรไปบ้างนะครับขอแค่ใช้เวลาสั้นๆตรงนี้นิดเดียวสิ่งที่เราเห็นกับการเรียนรู้ทั้งหมดทั้ง3ห้องนะครับที่ยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างในวันนี้ตั้งแต่ชั้นป .1 ของครูปุ๋ยชั้นป .4 ของแจนนะครับและชั้นม .3 ของครูเบลนะครับทำให้เราเห็นภาพหลายๆภาพที่ซ้อนกันอยู่เราเห็นภาพไหนบ้างครับเราเห็นภาพไหนบ้างคุณแจนให้ครูเบลพูดมาคำแรกเลยที่ครูเบลบอกว่าปรับแผนการสอนห้องนี้ใหม่วันนี้ใหม่เพราะอะไรครับเป็นคำที่ผมถูกใจมากเลยนะทำไมคุณอยากให้มันเป็น active learning นะคะอยากให้เป็น active learning ด้วยความที่เราคาดหวังมากเกินไปหรือเปล่าเราถึงทำมันมากเกินไปแล้วคุณครูทำยังไงครับมากเกินไปมันกิจกรรมค่อนข้างแน่นไป1 ชั่วโมงที่อาจารย์ว่าค่ะใช่ค่ะซึ่งในใจหนูคิดว่าความจริงกิจกรรมเนี่ยมันสามารถได้ของ2-3 ชั่วโมงเลยใช่แล้วสุดท้ายที่มันจะเป็นแอคทีฟมันที่มันกลับมามันเป็นแอคทีฟมันที่แม่มันก็เป็นบางขั้นตอนในการวางแล้วส่วนใหญ่มันเป็นมันกลายเป็นเราทุกคนนะคะที่เราให้เด็กอ่านมันเป็นไปตามในหนังสือเด็กเขาไม่ได้มีกระบวนการคิดเด็กเขามีกระบวนการคิด2 ขั้นตอนซึ่งมันคนที่จะเป็นมากกว่านี้เราอาจจะได้เด็กไปเชื่อได้อยากรู้ถ้าเด็กไม่อยากรู้ก็ไม่ทีกระบวนการเกิดจากกลับหาเราอยากเนาะเราอยากให้มันเป็นเนาะเราไม่อยากคาดเราต้องมีความหมายคาดแบบตาเราใส่มากใส่จนท่านมันล้นเนาะดังนั้นถ้าอยากชวนคุณครูคิดเนาะนะว่าผมเชื่อนะว่ามันจะเป็นแบบนี้กับทุกคนเหมือนกันจะเป็นแบบนี้ในวันที่เราเริ่มเราที่เราสัมผัสเปลี่ยนแปลงจัดการไม่มีใครสอนเราอย่างที่ทำมากแล้วก็เติมแรงที่ต้องใส่ไม่ได้ทำกิจกรรมไม่ทำกิจกรรมนี้จนทำให้ใครเป็นแค่แล้วที่เราเอาเกมเอารูปทั้งหมดเลยนะที่ไปใหญ่เนี่ยต้องระวังที่2โอเคนะเรื่องที่1เราพยายามมากยิ่งพยายามมากใส่มากเกินมันเกิดเขาเรียกว่าถ้าคอมพิวเตอร์คือ overflow แฮงคอมพิวเตอร์แฮงแต่ตอนนี้เด็กไม่ได้แฮงเด็กก็ไม่ได้แฮงกับเราแต่เด็กกับเขาไม่ได้อะไรเนาะ
เขาก็เรียนไปครูให้ทำอะไรทำไปเพราะมันก็เป็นความเคยชินของเขาใช่ไหมครับแต่เป้าหมายที่จะได้มันกลับไปได้เรื่องที่สองเรื่องที่จะเรียนอะไรว่าเรารู้ขึ้นมาจากในวันนี้ครับการเรียนการเด็กเราคือสุดท้ายของครูในที่นี้ทำให้เราต้องไปช้อนเด็กครับเราต้องไปช้อนเด็กแล้วของครูคุยเรื่องการที่ในห้องเรียนนะครับที่เราต้องไปช้อนเด็กนะครับห้องเรียนคุยกุญแจจะเหลือกุญแจที่จะเป็นเรื่องของแอคทีฟนั้นแล้วตอนที่เราบูรณาการครับเนี่ยความคิดเด็กเราต้องเริ่มช้อนขึ้นมาทีละเรื่องถ้าเด็กคิดอะไรออกมาเกิดเขาเห็นภาพไปเจอหนึ่งเรื่องแล้วเราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์เราก็สามารถที่จะดึงประเด็นนั้นขึ้นมาแล้วก็มาพูดคุยกันในห้องเพื่อขยายผลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระวังกรอบของเราแผนการสอนของเราที่จะตั้งเอาไว้ในนี้เนี่ยทั้ง ASK และทั้ง ASP ของคุณครูเนี่ยเนาะมันเกินกรอบนั้นไหมถ้าเรากระโดดออกไปแล้วมันจะออกไปนอกเกินไปหรือเปล่าแต่ถ้ามันเกินออกไปแล้วเราสามารถดึงกลับมาได้หรือเราไปเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆออกมาได้มันคือการ plus